Jättebra, jättedåligt, jätteledsen, jättegott, jättefin. วันนี้นะคะแอนจะมาบอกเพื่อนๆว่าคำว่า jätte ในภาษาสวีดิชเนี่ยเขาใช้กันยังไงค่ะในภาษาสวีดิชนะคะคำว่า jätte ตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับคำขยายคำคุณศัพท์คือมันจะเอาไปวางไว้หน้าคำคุณศัพท์นะคะแล้วก็จะเขียนเป็นคำเดียวกันนะคะยกตัวอย่างเช่นคำคุณศัพท์ในภาษาสวีดิชเนาะอย่างเช่นคำว่าอร่อยก็จะพูดว่า gott ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราเนี่ยจะแบบบอกว่าเฮ้ยอร่อยมากเราจะเพิ่มคำว่า jättegott เข้าไปนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าคำว่า jätte นะคะในภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือคำว่า very นั่นเองนะคะ like very good very pretty นะคะในภาษาสวีดิชเนี่ยก็จะพูดว่า jättegott ก็คืออร่อยมาก jättefin ก็คือแบบเฮ้ยดูดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยหรือถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยก็คือแบบโคตรอะไรแบบนี้แบบโคตรอร่อยโคตรสวยอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อนๆจำไว้นะคะว่าคำว่า jätte เนี่ยมันจะเป็นคำศัพท์ที่เขาเรียกว่าอะไรไม่เป็นทางการเนาะวันนี้อันก็จะมายกตัวอย่างคำคุณศัพท์ในภาษาสวีดิชนะคะคำง่ายๆก็อย่างเช่นคำว่าสมมติว่าถ้าอากาศแบบหนาวมากเนี่ยเราก็อาจจะพูดว่า jättekalltตัวนี้นะคะจะแปลว่าเย็นแต่ว่าถ้าอากาศร้อนหรือว่าแบบร้อนเนี่ยเราจะพูดว่า het เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแบบร้อนมากเราจะใช้คำว่าอะไรคะjättehet ค่ะส่วนอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดอะไรที่แบบมันแย่มากๆหรือว่าไม่ดีเนี่ยภาษาสวีดิชนะคะคำว่าแย่เนี่ยมันจะพูดว่า dåligt เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ดีมากแย่มากๆเนี่ยเราจะพูดว่า jättedåligt เพื่อนๆก็อย่าแบบคืออย่าพยายามแปลเสียงเป็นภาษาไทยนะคะเพราะว่าภาษาไทยมันอาจจะฟังดูแล้วแบบสื่อนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยส่วนคำคุณศัพท์อีกคำหนึ่งที่เราจะใช้บ่อยมากในภาษาสวีดิชนะคะก็คือคำว่า bra ตัวนี้ที่แปลว่าดีนะคะถ้าเราบอกว่าเฮ้ยมันดีแบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้คำว่า jättebra ก็จะแปลว่าแบบextremely good หรือว่า very good นั่นเองค่ะสมมติว่าเราไปแบบทานข้าวแล้วแบบอาหารอร่อยอย่างเงี้ยในภาษาสวีดิชคำว่าอร่อยก็คือ gott ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยอร่อยมากแบบโคตรอร่อยอย่างเงี้ยเราก็จะใช้คำว่าอะไรคะเพื่อนๆถูกแล้วค่ะ jättegott คำนี้ก็จะใช้บ่อยนะคะส่วนอีกคำหนึ่งนะคะที่แปลว่าแบบสวยหรือว่าหล่ออะไรประมาณนี้เราจะใช้คำว่า snygg แล้วถ้าเราจะพูดว่าเฮ้ยแบบสวยมากหล่อมากอะไรเงี้ยเราก็จะใช้คำว่า jättesnygg ถ้าเราจะพูดว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนั้นแบบดูดีมากเลยเนี้ยเราจะพูดว่า jättesnygg tjej ตัวนี้นะคะจะแปลว่าแบบผู้หญิงถ้าเกิดว่าเราแบบเห็นผู้ชายสวีดิชแบบดูดีอะไรเงี้ยเราก็จะพูดว่า jättesnygg kille มาดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ jättebra แปลว่าดีมากค่ะjättegott แปลว่าอร่อยมากนะคะ jättefin แปลว่าดีมากหรือสวยมากค่ะ jättesnygg แปลว่านะคะหล่อมากหรือสวยมากค่ะหรือว่าดูดีนั่นเองค่ะ jättelätt แปลว่าง่ายมากนะคะไม่ใช่แรดในภาษาไทยนะคะ jättesnabbt แปลว่าเร็วมากนะคะ jättekallt แปลว่าเย็นหรือว่าหนาวมากค่ะ jättehet แปลว่าร้อนนะคะหรือคำว่า jättehet ตัวเนี้ยเราจะใช้แบบเหมือนในภาษาอังกฤษว่า so hot เหมือนแบบ that person is very hot like jättehet ก็ได้เหมือนกันนะคะ jättetrött แปลว่าเหนื่อยมากนะคะ jättesnäll แปลว่าแบบใจดีแบบว่าเป็นคนดีใจดีมากเหมือนเวลาแบบใครทำอะไรให้เราหรือเราจะบอกว่าขอบคุณแทนที่เราจะพูดว่าtack หรือว่าขอบคุณเนี่ยเราก็จะใช้ว่า du är jättesnäll jättehungrig แปลว่าหิวมากนะคะสรุปแล้วนะคะคำว่า jätte ในภาษาสวีดิชเนี่ยมันจะแปลว่า very ในภาษาอังกฤษนะคะหรือในภาษาไทยที่เราใช้ว่าแบบ
มากนะคะอย่างเช่นอร่อยมากสวยมากแย่มากดีมากอะไรประมาณนั้นค่ะถ้าใครนะคะอยากจะไปอ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำคุณศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันในภาษาสวีดิชนะคะก็ไปอ่านได้ในบล็อกของแอนนะคะเดี๋ยวแอนจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปค่ะถ้าเพื่อนๆมีโอกาสเจอคนสวีดิชนะคะก็อย่าลืมใช้คำว่า jätte กันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Vi ses nästa gång Hej då